สนิทกับ VIPช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove Edge บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนยิ้มได้เมื่อภัยมา บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจและตอนนี้นะคะทิพย์เข้ามาภายในพิพิธภัณฑ์แล้วค่ะและที่เราเห็นอยู่นี้นะคะนี่คือเรือใบซุปเปอร์มดจำลองค่ะซึ่งเป็นเรือใบที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงประดิษฐ์แล้วก็คิดค้นด้วยพระองค์เองนะคะแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพด้านการประดิษฐ์และก็นวัตกรรมรวมไปถึงพระอัจฉริยภาพด้านกีฬาก็เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวไทยแล้วก็ชาวโลกค่ะเมื่อครั้งหนึ่งในกีฬาแหลมทองครั้งที่ 4 นะคะพระองค์ท่านได้ทรงเรือใบแล้วก็ชนะเลิศได้เหรียญทองในการทรงเรือใบประเภทโอเคค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของกีฬาแล้วก็ทำให้นึกถึงแขกรับเชิญ VIP ท่านหนึ่งซึ่งเป็นนักกอล์ฟระดับโลกนะคะนอกจากความเก่งในเรื่องของกีฬาแล้วอัธยาศัยแล้วก็ความน่ารักของเขายังทำให้ผู้ชมคนไทยประทับใจไม่รู้ลืมกับเรื่องราวของเขาเซอร์จิโอกาเซียค่ะเซอร์จิโอกาเซียนักกอล์ฟสายเลือดกระทิงดุที่มีดีกรีเป็นแชมป์หลายรายการแล้วก็เป็นหนึ่งในนักกอล์ฟระดับโลกเรื่องราวการเดินทางการแข่งขันและก็ความประทับใจที่มีกับประเทศไทยเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ So what's your favorite dish? Well, I mean, I love paella. The Spanish traditional dish. I'll try to cook one for you later. I love to cook once in a while. Not only at home, but sometimes when we're in tournaments and we rent a house, you know, we. เขาก็บอกว่าถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้ทำอาหารนะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเวลาไปทัวร์นาเมนต์ต่างๆบางครั้งไปเช่าบ้านอยู่นะคะก็มีบ้างที่ออกไปร้านขายของชำก็มีคุกนะไม่ได้ทำอาหารให้กับตัวเองเท่านั้นแต่ว่าก็ยังทำให้แคดดี้ด้วยนะคะเรียกว่านานๆทีทำทีแล้ววันนี้นะคะเขาก็ใจดีด้วยนะคะเดี๋ยวเขาจะทำอาหารให้เราทานด้วยนะคะบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะแต่ว่าเขาก็จะลองทำแล้วเดี๋ยวให้เราลองชิม So are you ready? I'm ready. Okay. Let's do it. So are you ready to try? I'm ready. Okay. You know, like Chef Ramsay would say, that's bland. Oh my God. That's bland. No, it's good. It's nice. It's nice. คุณผู้ชมคะและนี่นะคะคือเชือกชักฉุดราชรถค่ะซึ่งกรมอู่ทหารเรือนั้นมีทักษะแล้วก็มีฝีมือในการทำงานนี้นะคะซึ่งในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกรมอู่ทหารเรือก็ได้รับหน้าที่อันทรงเกียรติที่จะได้ถวายงานในครั้งนี้ด้วยเช่นกันด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะยังมีสิ่งของที่สำคัญทางประวัติศาสตร์หลายชิ้นด้วยกันค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะนี่คือขวานที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงใช้ตัดเชือกปล่อยเรือในการเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีปล่อยเรือตรวจการใกล้ฝั่งหรือว่าต991ในปี 2550ยังความซาบซึ้งใจและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กองทัพเรือเป็นอย่างยิ่งค่ะและขวานนี้นะคะก็ได้รับการออกแบบอย่างสวยงามล้ำค่าแล้วก็สมพระเกียรติด้วยค่ะพูดถึงความล้ำค่าของเครื่องประดับนะคะคุณผู้ชมหลายท่านคงจำกันได้ดีค่ะว่ารายการโซลาร์สมิธกับ VIP ได้มีโอกาสไปเห็นกระบวนการการผลิตจิวเวลรี่ชั้นสูงนะคะของแบรนด์โฟเป้หนึ่งแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานแห่งเมืองวิเชนซาของประเทศอิตาลีค่ะนอกจากเราจะได้ทึ่งกับกระบวนการการผลิตที่ละเอียดอ่อนแล้วนะคะผู้สวมใส่เองก็ยังมีความภาคภูมิใจในเครื่องประดับทุกชิ้นที่เราได้สวมใส่ด้วยค่ะ โฟเป้
แบรนด์เครื่องประดับของอิตาลีจากเมืองวิเชนซาที่มีประวัติอันยาวนานความงดงามของเครื่องประดับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเป็นเหมือนมรดกทางจิตวิญญาณที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นรวมไปถึงความพิเศษที่ทำให้โฟเป้มีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นด้วยค่ะ Foppe it's a brand with a very long history. The founder is the Cazzola family, and this guaranteed that the spirit of the company always stayed the same through the history. คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะเราจะมาดูการผลิตเครื่องประดับโฟเป้นะคะเริ่มต้นขั้นตอนแรกตรงนี้เลยค่ะขั้นตอนแรกเลยก็คือการหล่อทองนั่นเองค่ะซึ่งทองนี้ก็ต้องเป็นทองสวิสด้วยนะคะได้รับการการันตีมีการตรวจสอบอย่างดีค่ะและจากนั้นนะคะก็จะนำทองค่ะมาละลายนะคะเมื่อละลายเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะมาเทใส่ตัวแท่นของเขานั่นเองค่ะนี่เลยค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ส่วนประกอบเล็กๆที่เราเห็นนี่แหละค่ะก็จะถูกมาทำเป็นสร้อยข้อมือหรือว่าจะเป็นสร้อยคอก็ได้นะคะโดยที่เป็นหนึ่งส่วนประกอบนะคะดาวดวงเล็กๆนี่แหละค่ะแล้วก็เป็นสปริงซึ่งสปริงนี้ก็เป็นทองแท้ๆเหมือนกันนะคะใส่สลับกันไปเรื่อยๆค่ะแล้วอันนี้เนี่ยไม่ได้ใช้เป็นเครื่องจักรนะคะเรียกว่าเป็นฝีมือล้วนๆเจอแล้วค่ะร้านโฟเป้ Flagship Store แห่งแรกในโลกของแบรนด์โฟเป้นะคะ Why do Foppe open the first flagship store here in Venice, not Rome, in Milan? Yeah. Oh yeah, sure. Well, as you may know, Foppe is from Vicenza. And Vicenza is just 40 kilometers far from Venice. That makes us very comfortable to come to here to Venice in one of the most beautiful squares of the world, as you can see in the center of San Marco Square, to open our first flagship store. So we came here to open our first flagship stores, which is the first one in the world. โอ้โหสำหรับโฟเป้นะคะทิพย์ถามถึงคำนิยามค่ะนั่นก็คือเป็นความสง่างามที่เราสามารถจะสวมใส่ได้ทุกวันนะคะเป็นเครื่องประดับที่เรียกว่าไม่มีตกยุคค่ะใช้ได้ตลอดนะคะแล้วก็ใช้ได้ในทุกๆโอกาสด้วยนี่คือโฟเป้เลยนะคะและด้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมนี่คือเรือตรวจการใกล้ฝั่งต่อ 991 จำลองค่ะซึ่งหน้าที่ที่สำคัญนั่นก็คือการป้องกันประเทศทางทะเลชนรัศมีกับ VIP